อนเล่นนอนไปเพื่อนไปไปไหนคะเอาก็ไปข้างนอกเพื่อนโมเมนต์น่ารักระหว่างเพื่อนมอดกับเพื่อนเกลค่ะน่ารักสุดๆเลยนะคะทุกคนค่ะเครดิตจากมอดเพื่อนเกลค่ะได้อัปเดตความน่ารักนี้ไว้นะคะบอกว่าบ้านใหญ่แบบเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่มอดไปเล่นกับน้องเกลตอนที่น้องเกลอยู่บ้านยายนั่นเองค่ะอยากจะบอกว่าน่ารักสุดๆไปเลยนะคะอีกไม่กี่เดือนน้องเกลของเราก็ต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะทางคุณแม่จอมก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมกระเป๋ารองเท้าไว้สำหรับการไปโรงเรียนของน้องเกลแล้วนะคะมอสเพื่อนเกลคงจะคิดถึงเกลนะและพี่ๆ FC ก็คงจะคิดถึงเกลเช่นกันค่ะอันนี้คือน้าเปรี้ยวอะค่ะอันนี้คือน้าเปรี้ยวอะค่ะเพื่อนเล่นนอนไปเพื่อนไปไหนคะเอาก็ไปข้างนอก